ประเทศอังกฤษแม่งไม่ได้ปลอดภัยคนล้วงกระเป๋าเยอะมากแล้วแบบมันมีฝรั่งเดินตามมาแล้วมันตัวใหญ่อะเหมือนมันจะปล้นเราเลยอะมีความน่ากลัวมากนะเรารู้สึกเหมือนกับว่ามึงจะเอามีดมาแทงกูปะวะสวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราตั้งใจจะมาทำคลิปนี่หรือเมืองผู้ดีนะครับหลายคนอาจจะแบบไม่เคยได้ไปอังกฤษไม่เคยได้แบบรู้ว่าอังกฤษเป็นประเทศแบบไหนเมืองผู้ดีเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เลยก็ตั้งใจมานั่งเล่าประสบการณ์ที่ไปอังกฤษมานะครับจากประสบการณ์นะครับที่ไปอังกฤษไปมาหลายเมืองนะครับไปตั้งแต่ลอนดอนออกฟอร์ดเคมบริดจ์ไบรตันบาธบอนมัธแมนเชสเตอร์แคนเทอร์เบอรีไปมาหลายเมืองมากซึ่งพอจะเข้าใจภาพรวมคร่าวๆของเกาะประเทศอังกฤษหรือที่เขาเรียกว่า the UK ข้อแรกนะครับประเทศอังกฤษแม่งไม่ได้ปลอดภัยหลายคนอย่านึกภาพว่าแบบประเทศอังกฤษมันจะแบบเป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วเทคโนโลยีทันสมัยมันจะปลอดภัยนะครับผมไปมาหลายครั้งรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยตอนที่ไปอังกฤษนะครับรอบล่าสุดโดนล้วงกระเป๋าคือด้วยความที่แบบเราเป็นคนท่องเที่ยวนะครับเราสะพายเป้ตอนที่ไปเดินที่สวนที่เซนต์เจมส์พาร์คมันเป็นสวนที่ใหญ่มากนะลองนึกภาพดูแบบมีสัตว์มีธรรมชาติมีต้นไม้มีซากุระด้วยนะก็มีนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปเยอะแยะนั่นแหละเนื่องจากว่าผมมีความทรงจำกับเซนต์เจมส์พาร์คนะครับทุกคนผมเคยโดนล้วงกระเป๋าที่นี่แต่ผมของไม่หายนะนี่เลยที่นี่ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่านะไอ้พวกล้วงกระเป๋าไอ้พวกอย่าให้กูเจอมึงนะก็เดินอยู่ครับเดินระเหยลอยชายไม่ได้คิดอะไรแต่มันมีใครแบบเหมือนมีการกระตุกเป้อะแล้วพอหันไปเท่านั้นแหละโป๊ะเจอผู้ชายคนหนึ่งครับเขาก็ถอยหลังไปเลยพร้อมกันนั้นเข้ามากับผู้หญิงด้วยทำตัวเหมือนกับว่าเป็นแฟนกันเป็นนักท่องเที่ยวเดินตามหลังผมทางนั้นที่จริงแล้วเขาไม่ใช่เขาเป็นนักล้วงกระเป๋าเป็นพิกพ็อกเก็ตเตอร์ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากนะผมก็บอกเฮ้ยแบบว่าทำอะไรวะมันก็บอกว่าyour bag is open แบบกระเป๋าคุณเปิดอยู่อะครับซึ่งมันไม่มีใครเปิดหรอกก็มึงนั่นแหละเปิดกระเป๋ากูหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นผมรู้สึกว่าแบบประเทศอังกฤษแม่งก็ไม่ได้ปลอดภัยเนาะพอเราโพสต์ลงสตอรี่หลายๆคนเขาก็บอกว่าโอ้ใช่เลยต้องระวังนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่อังกฤษไม่ว่าจะเป็นที่ Big Ben ที่ London Eye ที่มิวเซียมหรือที่แบบสาธารณะต่างๆที่คนนักท่องเที่ยวชอบไปนะครับคนล้วงกระเป๋าเยอะมากดังนั้นประเทศอังกฤษไม่ได้ปลอดภัยระวังกระเป๋าระวังเป้ระวังสินค้าแบรนด์เนมให้ดีอันตรายมากมามพูดถึงเรื่องความปลอดภัยของเรื่องที่พักแล้วกันคือที่อังกฤษเนี่ยเขาแบ่งบ้านเมืองเป็นโซนเขาก็จะมีแบบว่าโซนหนึ่งคือในเมืองจัดๆเลยอารมณ์เหมือนสุขุมวิทบ้านเราอะของบ้านเราแบ่งเป็นเขตใช่ไหมเขตลาดพร้าวเขตสุขุมวิทเขตพญาไทอะไรเงี้ยไล่ไปแต่ที่อังกฤษเขาจะไล่เป็นบอกว่าโซนหนึ่งก็อยู่ในรัศมีในเมืองจัดโซน2ก็จะออกรอบนอกเข้าไปอีกโซน3ก็จะยิ่งออกเข้าไปอีกโซน4ก็ไกลออกไปอีกโซน5ก็บอกโอ้ถ้าบอกว่าบ้านอยู่โซน5โหอยู่ไกลเนาะอารมณ์เหมือนแบบว่านู่นรังสิตปทุมธานีอะไรแบบนั้นซึ่งผมตอนไปนะครับผมก็ประหยัดบัดเจ็ตละกันขึ้นรถไฟได้นี่ไปอยู่สักโซน3ละกันชื่อย่านว่าย่านเดดฟอร์ดเดี๋ยวผมดูราคาที่พักที่ Airbnb นะครับนอน2คืน 4,700 บาทตกเฉลี่ยคืนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเอาจริงนะ 2,000 กว่าบาทที่อังกฤษเนี่ยถือว่าถูกมากแต่พอความถูกมากนี่แหละมันกลับไม่ปลอดภัยพอเราไปเห็นที่พักจริงแล้วรู้สึกว่าแบบมันดูวังเวงเนาะมันดูแบบว่าน่ากลัวมันดูไม่ปลอดภัยมันเหมือนเราอยู่แฟลตแล้วแบบว่าเป็นแฟลตที่แบบคล้ายๆแบบเหมือนคุกอะแล้วพอเดินออกมาก็จะแบบว่ามีสีสเปรย์พ่นบ้างมีขยะบ้างเดินไปก็แบบว่าร้านปิดร้านเจ๊งร้านมันเป็นโซนที่แบบว่าดูแบบว่าอันเดเวลลอปอะดูไม่เจริญอะแล้วยิ่งตะวันตกดินแล้วนะน่ากลัวกว่าเดิมตอนนั้นแบบเผลอแวะเข้าไปในตลาดเอเชียนะ2 ทุ่มมันจะปิดแล้วใช่ไหมผมไปทุ่ม 55มันก็บอกว่าเข้ามาได้แต่พอเข้าไปปุ๊บอะมันปิดไฟใส่เลยเว้ยแล้วก็บอกเฮ้ยปิดไฟหน่อยทำไมอะคือแบบมันก็ไม่เปิดไฟแล้วแบบว่ามันมีมองหน้ากันด้วยนะว่าแบบเหมือนมันจะปล้นเราเลยอะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแบบเรารีบเดินออกจากร้านเลยแบบกลัวมากแค่เราเดินบนฟุตบาทบนถนนแบบกำลังเดินกลับบ้านอะแล้วแบบมันมีฝรั่งเดินตามมาแล้วมันตัวใหญ่อะเป็นแบบชายร่างสูงใหญ่มีความน่ากลัวมากนะเรารู้สึกเหมือนกับว่ามึงจะเอามีดมาแทงกูปะวะแล้วถ้าเกิดว่ามันมาแทงเราแบบกูจะแจ้งตำรวจเนี่ยวะเนี่ยแม่งมันมีความแบบคิดอะไรไปเรื่อยเลยอะดังนั้นเวลาเราเดินเราต้องเดินแบบว่าระแวดระวังมากแบบว่าซ้ายขวาหน้าหลังทุกคนแต่อันนี้คือลอนดอนนะครับความลอนดอนเนี่ยผมว่าไม่ปลอดภัยมากกว่าเมืองอื่นๆผมว่าเมืองอื่นๆที่ผมไปนะรู้สึกปลอดภัยดังนั้นทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครจะไปอังกฤษนะครับดูเรื่องโซนดีๆถ้าเกิดว่าโซน1เนี่ยผมว่าจะเป็นโซนที่เจริญจะเป็นโซนที่แบบว่าพิคคาเดลี่เป็นโซนในเมืองมากๆเหมือนสุขุมวิทบ้านเราถ้าโซน2ก็ยังเจริญอยู่นะครับแต่พอเริ่มออกไกลๆเรื่อยๆมันอาจจะแลกมากับความไม่ปลอดภัยดังนั้นต้องระวังมากนะครับประเทศอังกฤษนี่ก็ไม่ใช่ประเทศที่แบบว่าปลอดภัยขนาดนั้นความรู้สึกผมนะครับจริงๆเขาบอกกันว่าถ้าอยากจะอยู่อังกฤษแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วรู้สึกว่าสะอาดสะอ้านดีๆหน่อยนะ 5,000 อัพต่อคืน 4,000 ยังรู้สึกเฉยๆเลยผมเคยอยู่ 4,000 มาเฉยแคบ 3,000 โอ้เหี้ยมาก 2,000 อยู่ไม่ได้ 2,000 นี่คือแบบว่าคือแทบจะไม่มีที่ยืนอ่ะคือ
จะเอาเปิดกระเป๋าลักเกจนะคือแบบต้องเปิดแล้วปิดแล้วก็วางแล้วเพื่อจะเดินคือแบบว่าอย่างนั้นเลยดังนั้นใครมาลอนดอนจงระวังเรื่องกระเป๋าจงระวังเรื่องสถานที่พักอย่ามองแต่ของถูกขึ้นชื่อว่าเมืองผู้ดีนะมันมีข้อหนึ่งที่ผมชอบมากนะมันคือคนอังกฤษอ่ะกินเบียร์กันตั้งแต่หัววันงงใช่ไหมก็กินเบียร์แต่หัววันแปลว่าอะไรนี่2 ทุ่มกว่าๆเราเข้าผับแล้วนะอยู่ไทยเรา4 ทุ่มนะอยู่นี่5 โมงเย็นเข้าผับแล้วสบายคือพูดง่ายๆนะเขาอะสามารถไปกินข้าวกลางวันแล้วก็กินเบียร์กันได้เลยยาวตั้งแต่กลางวันยันเย็นเลยซึ่งผมก็ตกใจนะว่าแบบเฮ้ยบ้านเราอะเราก็คงไม่ไปกินข้าวกลางวันแล้วก็กินเบียร์แล้วกลับมาทำงานใช่ป่ะแต่คนอังกฤษเขาทำได้คนอังกฤษเขาชอบไปผับซึ่งผับในที่นี้ก็คือร้านนั่งชิลร้านกินเหล้ากินข้าวกินไวน์กินเบียร์แล้วเท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับมันเปิด24 ชั่วโมงด้วยไอ้ร้านแบบเนี้ยพูดง่ายๆคือคุณกินเนี่ยเที่ยงยันกี่โมงอะว่ากันไปเข้าไปในผับอังกฤษนะครับในร้านก็จะมีความดีไซน์แบบวินเทจมากเข้าไปเหมือนแบบอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะมันเป็นฟิลนั้นอันนี้มันเป็นแบบเสน่ห์ของประเทศอังกฤษอยู่แล้วจะโซ everyone know นะครับบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่าที่แดนเขาน่าจะเรียกว่า night club ที่อังกฤษนะครับแต่ผมชอบนะครับจริงๆผมชอบบาร์ฮอปปิ้งที่อังกฤษมากนะเพราะว่ามันเป็น culture ที่แบบดูไม่มีกรอบดีอะคือเราจะกินเบียร์ตอนเที่ยงวันก็ไม่เห็นมีใครว่านี่แต่ที่ไทยอ่ะมันเหมือนกับว่าเอ้ยชวนเพื่อนแบบเฮ้ยมึงกินไหมตอนเที่ยงกินเบียร์เลยไหมถ้าเราคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเนี่ยมึงวอนอะไรเนี่ยมึงอกหักปะเนี่ยมึงเป็นอะไรมากปะเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่พอพูดถึงการดื่มการกินครับการดื่มเบียร์ชอบนึกถึงฉากตอนกลางคืนตอนหัวค่ำดึกๆค่อยดื่มค่อยดิ้งแต่คนอังกฤษนะครับไม่ครับกลางวันดิ้งเลยซัดเลยนี่คือเมืองผู้ดีนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับอินเทอร์เน็ตที่อังกฤษแม่งเคี้ยมากช้ามากกระจอกมากผมบอกเลยว่านี่หรือเมืองผู้ดีทำไมอินเทอร์เน็ตคุณกระจอกอย่างนี้ขอโทษนะครับผมล้อเล่นจริงๆจะบอกว่าอังกฤษเนี่ยอินเทอร์เน็ตช้ามากช้าแบบว่าเฮ้ยนี่มันประเทศอังกฤษนะเว้ยนี่มันยุโรปนี่มันประเทศที่เจริญแล้วทำไมอินเทอร์เน็ตมันห่วยวะคือผมสงสัยมากเลยนะไปอังกฤษมาหลายครั้งรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตไม่เคยพัฒนาขึ้นเลยโดยเฉพาะเวลาเรานั่งรถไฟใต้ดินหรือที่เขาเรียกว่า Tube TUBE นี่คือรถไฟใต้ดินที่อังกฤษอยู่ไทยเราชินกับอินเทอร์เน็ตที่มันเร็วมากใช่ไหมทุกอย่างทุกที่ไม่ว่าเราจะอยู่บนดินใต้ดินต่างจังหวัดในกรุงเทพส่วนใหญ่อินเทอร์เน็ตบ้านเราค่อนข้างเสถียรรวดเร็วราคาไม่แพงตัดภาพไปที่อังกฤษครับรถไฟใต้ดินสัญญาณไม่มีเดินไปในย่านไกลๆแบบสัญญาณหายอินเทอร์เน็ตช้าแล้วแบบเป็นแบบนี้ทั่วประเทศเพราะว่าคนอังกฤษไม่ติดอินเทอร์เน็ตซึ่งก็จริงคนอังกฤษแม่งไม่ติดอินเทอร์เน็ตนั่งรถไฟใต้ดินนะครับถ้าเป็นที่ไทยนะคนไทยจะเล่นมือถือก้มเป็นแบบสังคมก้มหน้าที่อังกฤษนะตัดภาพไปมองไปทางนู้นอ่านหนังสือพิมพ์มองไปทางนู้นอ่านพ็อกเก็ตบุ๊กมองไปทางอ่านแมกกาซีนคือแบบว่าคนอังกฤษแบบว่าแบบมีความแบบว่ายุค 80 90 ที่แบบว่าสมัยนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเป็นยุคอนาล็อกแล้วทุกคนก็แบบว่าใช้ชีวิตแบบ slow life มองไปในรถไฟใต้ดินก็จะมีโปสเตอร์แบบว่าเป็นแบบละครเวทีแบบว่า2 ทุ่มมีละครเวทีแบบว่าเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบอะไรนะรัชดาลัยเธียเตอร์บ้านเราอ่ะคือคนอังกฤษเขาเสพอะไรที่มันยังแบบเป็นออฟไลน์เป็นอนาล็อกมากๆเขาไม่ได้ดิจิตอลเลยแต่เขามีความอนุรักษ์นิยมด้วยแบบว่าด้วยข้างในจริงๆนี่มันเป็นมุมมองเมืองผู้ดีที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกนะมันว้าวแบบแปลกๆพอพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะเมาเลยแล้วกันคนอังกฤษอะ privacy สูงมากรัก privacy ตัวเองสุดๆนึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่าคนอังกฤษรัก privacy ตัวเองสุดๆยังไงคนไทยเราติดอินเทอร์เน็ตใช่ไหมส่วนใหญ่นะครับติดมือถือติดอินเทอร์เน็ตทุกคนก็จะมีโซเชียลมีเดียในใจเช่นเด็กเล่น TikTok คนรักสวยรักงามก็จะเล่น IG โตๆไหนก็จะเล่น Facebook อะไรเงี้ยแต่คนอังกฤษนะบางคนนะไม่เล่นอะไรเลยไม่มีโซเชียลมีเดียแอคเคาท์อะไรเลย Instagram เนี่ยยังไม่เล่นเลยมีหนำซ้ำนะแม่งปิด private ด้วยแบบลงแค่3 รูปลงแค่รูปเดียวอ่ะเราไม่ใช่แบบว่าเพิ่งรู้จักครั้งแรกแล้วแบบไปถามว่ามีโซเชียลมีเดียไหมมี IG ไหมขอแอดหน่อยคนอังกฤษแบบเฮ้ยรู้สึกเขามีกำแพงกว่าคนไทยนะผมรู้สึกว่าคนอังกฤษเขาค่อนข้างจะเก็บตัวไว้ตัวมีกำแพงถ้ายังไม่สนิทอันนี้แหละผมว่ามันมีความเป็นเมืองผู้ดีอยู่นะมันมีความแบบว่าเข้าถึงยากอ่ะมันความแบบผู้ดีอ่ะมาพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าถ้าเกิดนึกถึงคำว่าเมืองผู้ดีทุกคนนึกถึงอะไรผู้ชายดูอยู่ครับนึกถึงทีมฟุตบอลตัดทีมฟุตบอลก่อนนะสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศอังกฤษบิ๊กเบนใช่ไหมผมคิดเหมือนทุกคนครับบิ๊กเบนเราเห็นมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยเห็นตั้งแต่ในโปสการ์ดเห็นตั้งแต่ไอตัวแบบว่าพวกฟิกเกอร์ซึ่งตอนที่ไปอังกฤษครั้งแรกนะพอได้เห็นบิ๊กเบนจริงสวยกว่าที่เราคิดไว้อีกไม่เหมือนตัวเมอร์เลออนสิงคโปร์นะผมรู้สึกว่าที่คิดไว้สวยกว่าจากใจเลยจริงไม่ได้ว่าประเทศสิงคโปร์นะคือเมอร์เลออนแบบเห็นแล้วมันดูสวยนะแต่พอเห็นของจริงแบบอะไรวะแค่เนี้ยแต่บิ๊กเบนนะครับพอไปเห็นของจริงโอ้แม่เจ้าเขาบอกว่าเฮ้ยใช้ได้ใครจะไปบิ๊ก
เป็นนะครับลงสถานีเวสต์มินสเตอร์นะครับลงปุ๊บตรงสะพานคุณจะมองเห็นบิ๊กเบนแบบสวยมากเดี๋ยวแปะภาพด้วยมองไกลๆเราจะเห็นลอนดอนไอซึ่งก็คือชิงช้าสวรรค์นั่นแหละลอนดอนบริดจ์ก็สวยต้องไปอย่างน้อยแบบไปแช่ถ่ายรูปไว้บ้างก็ดีถ้าไม่นับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอย่างแลนด์มาร์คพวกนี้นะก็เพราะว่าสิ่งที่น่าไปคือพวกมิวเซียมนะครับเขาชอบเสพศิลปะมิวเซียมส่วนใหญ่ในอังกฤษนะเข้าฟรีผมไปเข้ามาแล้ว British Museum นะครับเข้าไปก็จะเห็นพวกสถาปัตยกรรมสิ่งของต่างๆที่เขาเก็บตั้งแต่แบบว่ากรีกโรมันตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆของประเทศต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งมัมมี่ก็มีหรือมิวเซียมที่เขาเก็บไดโนเสาร์ก็มีเหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบว่า National History Museum น่าเข้ามากนะครับเรื่องกิจอะไป1 เดือนไม่มีความเบื่อเลยเพราะว่ามันมีที่เที่ยวเยอะมากใช่แล้วนอกจากแลนด์มาร์คที่สวยแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยความสวยไม่ได้มีแค่แลนด์มาร์คนะครับมันคือเมืองสวยทุกเมืองเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็ดูสวยแล้วด้วยเมืองความเป็นระเบียบเรียบร้อยการคุมเลเยอร์ของทั้งเมืองเขาไม่ว่าจะเป็นเมืองแบบออกฟอร์ดเคมบริดจ์อย่างเงี้ยเขาดูแบบว่าควบคุมสีควบคุมเลเยอร์มากซึ่งหลายคนเขาก็บอกว่าแบบอังกฤษเขามีกฎหมายในการควบคุมสภาพเมืองภายนอกให้ทุกคนมันแบบเป็นเลเยอร์เดียวกันแพทเทิร์นเดียวกันคือก็คุมขนาดนั้นน่ะคือเขาตั้งใจนะมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนบ้านเราที่แบบบ้านนี้กูโมเดิร์นบ้านนึงกูจะแบบเก็บสภาพเดิมไว้อะไรเงี้ยถ่ายรูปข้างถนนยังสวยอ่ะพูดง่ายๆนะดังนั้นถ้าเกิดใครไปอังกฤษนะครับสภาพเมืองสวยแลนด์มาร์กก็สวยพูดถึงคนบ้างดีกว่ามันมีหลายโมเมนต์มากที่ผมรู้สึกว่าผมถูกสั่งสอนว่าแบบเราควรจะต้องให้เกียรติผู้หญิงเอาพูดง่ายๆนะผมเข้าผับเนี่ยแค่ต่อแถวเข้าผับกับเพื่อนผู้หญิง2 คนเนี่ยผมจะเข้าคนแรกการบอกว่ายูหยุดก่อนได้ไหมแป๊บนึงให้ผู้หญิงเข้าก่อน ladies first คือมันเป็นเรื่องมารยาทเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าเขาสอนเรานะว่าแบบ ladies first okay you can wait อะไรเงี้ยมันเป็นการแบบว่ามันเป็นสังคมที่แบบว่าเขาให้ผู้หญิงก่อนผู้ชายทีหลังมันแบบมันสุภาพบุรุษมากนะผมว่าอันนี้คือ1 แต้มเรื่องเมืองผู้ดีรวมถึงการพูดจาด้วยคนอังกฤษนะครับเวลาพูดจาเขาไม่ได้เป็นคนพูดจาห้วนเขาไม่ได้แบบว่าพูดในสิ่งที่เขาคิดเขาจะแบบรักษาน้ำใจเขาจะรู้สึกว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยเขาต้องคิดถึงผู้อื่นมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเขามีความเป็นผู้ดีเวลาเขาจะพูดอะไรเขาจะคิดถึงผู้อื่นเสมอแต่ด้วยความที่เขาคิดถึงผู้อื่นเสมอเนี่ยมันมีความอ้อมนะคนอังกฤษปากหวานเขาจะมีความแบบว่าอ้อมค้อมไม่พูดตรงไปตรงมาด้วยความที่เขาเป็นผู้ดีด้วยบางทีเขาอาจจะหลอกด่าเราแต่เขาก็จะแบบไม่ด่าเราเขาก็จะพูดอ้อมๆอย่างงู้นอย่างงี้คือมันอย่างนี้แต่จริงๆเขาอาจจะแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจเรานะแต่เขาจะไม่พูดตรงๆเว้ยถ้าเป็นสังคมต่างประเทศแบบตะวันตกอื่นๆเช่นชาติอเมริกานะไม่ชอบก็คือไม่ชอบบอกตรงๆคนเยอรมันก็พูดตรงๆแต่คนอังกฤษผมว่าอ้อมมากด่าวันนี้อีก7 วันเจ็บเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษเนี่ยสภาพอากาศแย่มากอันนี้ไม่ต้องเถียงผมเลยนะครับเพราะว่าคนอังกฤษเขาก็บอกเองว่าประเทศเขาแบบอากาศแย่ฝนตกจะมีดีอยู่แค่ซีซั่นเดียวคือหน้าร้อนซัมเมอร์ซึ่งมีไม่กี่เดือนใครต้องอยู่อังกฤษนานๆนะผมว่าน่าจะมีฟีลแบบว่าซึมเศร้าอ่ะแบบว่าอากาศมันมนๆไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์แต่อย่างไรก็ดีนะผมว่าอากาศยังไม่ไบโพล่าเท่ากับที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับเมลเบิร์นออสเตรเลียนี่อากาศเฮี้ยมากอากาศมันเป็นอะไรมากวะเนี่ยเหมือนกวนตีนอ่ะฝนตกแดดออกลมมาเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวตกหนักตกแรงเดี๋ยวลมเดี๋ยวแดดอะไรคือแบบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นภายในแบบทุก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกวนตีนเนาะคือมันทำให้เราแต่งตัวไม่ถูกอ่ะใครอยากรู้จักเมืองเมลเบิร์นเพิ่มเติมนะครับเมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับคลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีรีวิวฉบับเต็มเกี่ยวกับเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียสมมติเวลาเราอยู่ต่างประเทศนะเวลาเราจะแต่งตัวออกจากบ้านใช่ไหมเราก็จะเช็คสภาพอากาศว่าโอเควันนี้ฝนตกเราก็จะเตรียมร่มเตรียมอะไรวันนี้แดดออกวันนี้ไม่ร้อนวันนี้หนาวเนี่ยเราก็จะเช็คแค่ครั้งเดียวแต่ที่อังกฤษนะผมว่าฉลาดมากไอ้โปรแกรมแบบ weather ที่เราใช้ในทั่วไปในแอปมือถือเนี่ยมันเตือนเราทุกจุดเลยว่าอีก15 นาทีฝนตกแล้วความพีคคืออีก15 นาทีฝนตกเลยเว้ยแล้วมันบอกแม้กระทั่งว่าอีก25 นาทีฝนจะหยุดซึ่งมันก็หยุดตามนั้นเลยซึ่งผมแบบว่าโห Amazing ว่ะเฮ้ยไปมาหลายประเทศไม่เคยเจอเตือนแล้วแบบละเอียดถี่ขนาดนี้แล้วมันแม่นยำขนาดนี้แม้ว่าอากาศคุณจะแย่แต่พยากรณ์อากาศคุณไม่แย่นะครับพูดถึงเมืองผู้ดีแล้วนึกถึงเรื่องอะไรครับดื่มชาผมคอนเฟิร์มได้เลยครับว่าคนอังกฤษชอบดื่มชาจริงเพราะว่าตอนผมไปที่อังกฤษนะครับผมก็มีคนอังกฤษพาไปแบบไปเทคแคร์ไปแบบไปรับรองอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาพาเราไปดื่มชาผมก็แบบโอเคดีเลยในเมื่อเขาเป็นคนอังกฤษเรามาอังกฤษแล้วไปสิครับก็ไปดื่มชาเขาก็พาไปร้านที่แบบว่าโอ้ก็เป็นทีรีสอร์ทเลยเข้าไปก็จะแบบว่ามีชาให้เลือกมีสโคนก็คือขนมปังที่กินกับชาแล้วมันมีแบบว่าสไตล์การดื่มชาที่ไม่เหมือนกันด้วยผมว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของคนอังกฤษเลยต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเราจะดื่มชาแบบว่าไม่ค่อยเติมนมใช่ไหมพอไปอังกฤษบ่อยๆผมเริ่มชินละได้วัฒนธรรมเขามาเวลาเราได้ชามาเราต้องแบบขอโทษนะมีนมไหมครับหลังๆติดเว้ยมันเหมือนกับว่า
ไม่ได้อะการกินชามันต้องมีนมแบบ a little bit of milk ทุกคนต้องลองนะครับถ้าเกิดว่าใครกินชาแล้วยังไม่เคยใส่นมเข้าไปในชานะลองแอดนมดูครับอันนี้มันแบบ traditional British tea มากๆสรุปแล้วเมืองผู้ดีเป็นผู้ดีจริงปะในมุมมองผมนะผมว่าจริงเท่าที่ผมสัมผัสคนอังกฤษนะครับแล้วถ้าที่ไปอังกฤษมาหลายเมืองนะครับสัมผัสได้เลยว่าเขามีลักษณะเหมือนกันเขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นเป็นผู้รับฟังมีมารยาทคือเขามีความแบบว่าเป็นสุภาพบุรุษมีความแบบ lady first ไม่มีลักษณะแบบว่ากันโชคโคคาเขามีความสำรวมเขามีความบอกว่ามีคลาสอันนี้ผมสัมผัสได้เพราะทุกคนเขาจะดูแบบมีคลาสมีสไตล์นิ่งๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะก็อยากจะบอกว่าเนี่ยแหละคือกลิ่นอายของเมืองผู้ดีที่หลายคนอาจจะไม่ได้รู้หลายคนอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสเองถ้าใครแบบได้ไปสัมผัสจริงความเป็นผู้ดีมีอยู่เยอะมากแต่ก็เป็นเมืองที่กินเบียร์ตอนเที่ยงแต่ก็เป็นเมืองที่อินเทอร์เน็ตแม่งช้ามากแต่ก็เป็นเมืองที่ อะไรอีกอากาศแม่งเหี้ยมากฝนตกสุดท้ายแล้วจะผู้ดีไม่ผู้ดีทุกคนครับผมแนะนำครับใครยังไม่เคยไปอังกฤษไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วมาบอกผมนะครับส่วนผมไปแล้วครับสวัสดีครับ